นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction กับผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวหรือ Never Let Me Go นะฮะ EP ที่9นะครับผมก็ EP นี้เนาะก็เหมือนกับ EP แล้วเหมือนจะหวานแล้วนะครับผม EP นี้เหมือนจะหวานแต่จะมีขมปลายหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการตามล่าเกิดขึ้นนะครับผมต้องมาเอาตัวหนึ่งเดียวเนาะนู่นนี่นั่นเนาะและปาล์มจะช่วยหนึ่งเดียวไว้ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วจะเกิดการสูญเสียขึ้นอีกหรือเปล่าเหมือนกับทั้งสองคนนี้มันมีการเรื่องสูญเสียเนาะฝั่งนั้นเนี่ยหนึ่งเดียวเนี่ยคุณพ่อก็เสียถูกไหมครับผมคุณแม่ก็เป็นโคม่าส่วนฝั่งนี้เนี่ยปาล์มเนี่ยพ่อก็ตอนนี้ติดคุกอยู่นะครับผมคุณแม่ยังรอดดีอยู่แต่ไม่รู้คุณแม่จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอมาดูกันนะใน EP นี้ว่าจะเกิดอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง GMTV ก่อนนะฮะที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวครับผม Never Let Me Go EP ที่9ครับไปเลยหาหนึ่งเดียวกับแกอยู่นี่ไม่คิดว่าจะหนีออกมาไกลขนาดนี้คุณนึงถ้ามึงไม่อยากให้แม่งเป็นกะหรี่นะมึงต้องเอาเงินมาให้กูมีเงินอยู่ใน ATM ทุกบาททุกสตางค์คุณปล่อยเขาได้แล้วขอบใจมึงมากนะหนึ่งผมรักคุณหนึ่งนะครับทำไรอะแม่เตรียมเครื่องมือทำมาหากินดีวะเนี่ยมีลูกค้าโทรมาจองสักจะบินมาจากเยอรมันเลยนะเว้ยมึงรู้ปะว่าแม่เนี่ยเป็นช่างฝีมือระดับโลกเลยนะเว้ยแค่ส่งคอนเซ็ปต์มากูก็เนรมิตลายให้ได้เลยผมอยากสักบ้างอะแม่มึงอยากสักลายอะไรยันยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าเนี่ยกูสักให้มึงไม่ได้หรอกนะกูไม่มีวิชาอาคมเว้ยไม่ใช่แม่คือผมอยากสักอะไรที่มันจะมีความหมายผมตลอดไปถ้ามึงมีความคิดว่ามึงจะสักชื่อหนึ่งเดียว มึงเลิกคิดไปได้เลยมันรู้กูไม่อนุญาตพวกวัยรุ่นข้างรักเนี่ยกูเห็นมานักต่อนักเลยวันนี้รักกันดีรักกันพอเลิกกันก็กลายเป็นตราบาปแต่อีกอาทิตย์นึงไม่เลิกกันไปแล้วเพ้อแป๊บเดียวควงคนใหม่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กอดเอวกันแน่นไม่เอาเว้ยกูไม่สักให้หรอกแม่ดูถูกความรักผมดิคือผมก็ไม่รู้หรอกนะแม่ว่าในอนาคตอะผมกับคุณหนึ่งจะยังอยู่ด้วยกันอยู่ไหมอะแต่ว่าตอนเนี้ยทั้งความรู้สึก
แล้วก็ความทรงจำที่ผมมีให้คุณหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ติดตัวผมไปตลอด เอาจริงๆนะ แต่ผมก็ไม่หลงนะแม่ว่าสุดท้ายผมกับคุณหนึ่งจะเป็นยังไงอ่ะแต่ผมก็แจ้งรู้สึกแบบเนี้ย ไอ้เวลารักใครแล้วรักแรงเนี่ย มึงได้พ่อมึงมาเต็มเลยนะเนี่ย อ่ะ ถ้ามึงแน่ใจแล้ว กูก็จะทำให้ แต่มึงจำไว้นะ ว่ามันจะอยู่ติดตัวมึงไปจนวันตาย ต่อให้ลบออกไปอ่ะ มันก็จะยังมีร่องรอย ว่ามันเคยอยู่บนตัวมึง หนึ่งเดียวกลางหลังเลยละจ้ะโห เอาลูกผับไหมอาม่าที่ศาลเจ้าเขาให้มา เขาบอกว่าเป็นผลไม้มงคล มีความหมายดีด้วยนะ หมายความว่าจะผ่านไปได้ทุกอุปสรรค สักคำไหม อยากจะรู้นักว่ามันจะผ่านได้ไหมสรุป กินหน่อย เป็นไรอ่ะ ถอนหายใจสักแก่เลย ผมเครียดอยู่อะครับคุณหนึ่ง เรื่องอะไรอ่ะ แม่เหรอ เปล่าครับ ผมเครียดเรื่องคุณสุภกิจมากกว่า ที่คุณหนึ่งไปกดเงินมาเนี่ยเขาจะตามเราเจอไหม เอางี้ไหมเราไปถามพระท่านไหมว่าเขาจะหาเราเจอไหม คุณหนึ่งครับ ผมจริงจังนะเครียดอยู่ คนหนึ่งข้างรัก มึง คน ไม่ ห ต้อ นึ่ ง ง เค ก็ รียด เครียด มันผ่านมา3 วันแล้ว ถ้าเขาจะหาเราเจอนะ ก็หาเราเจอตั้งนานแล้ว อย่าคิดเยอะ ไม่ต้องเครียดนะ ยิ้มหน่อยอย่าเครียด ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยกุ้งยิงกุ้งยิงได้ให้กูทำอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนเสียงริงโทนเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนะกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊ ยิ้ ก มยิ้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 มหน่อยยิ้มนิดนึงโอ้ยหน้าบึ้งเชียร์ยิ้มหน่อย คุณหนึ่งครับผมอายคนอื่นเขาคนเยอะแยะ ไม่เห็นมีคนเลย ในสายตากูอะก็มีแค่มึงคนเดียวนะ อุ้ยหนึ่งนี่มันอ่อยไม่หยุด มันอ่อยไม่หยุด คุณหนึ่งไปหัดเล่นมุกแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ย ก็จากแฟนกูไง โอ้ยเขินอ่ะไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวกันไปอยากเที่ยว ความทรงจำ คุณหนึ่งครับผมว่าเราอย่าใช้เงินเยอะดีกว่านะครับ ไม่รู้ต้องอยู่นี่อีกนานแค่ไหนอ่ะประหยัดหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ต้องห่วง เป็นแฟนกูอะกูเลี้ยงเองใช่ไหมไม่เคยโดนเสียไปอะดิไม่ต้องห่วง กูคิดไว้ละ ถ้าเงินหมดนะ เดี๋ยวหางานทำที่นี่เอา คิดไปคิดมา กูว่านะ ถ้าเรื่องทุกอย่างจบนะ กูจะกลับมาตั้งหลักที่นี่ แล้วที่กรุงเทพล่ะครับ กิจการโรงแรมของคุณหนึ่งคุณหนึ่งจะทำยังไงครับ ก็รอแม่ฟื้นอะเดี๋ยวให้เขาจัดการ กูคิดไว้แล้วนะ กูมาที่นี่กูจะเปิดแกสเฮาส์แบบแม่แหม่มอะนึกออกใช่ไหม แล้วกูก็จะชวนมึงมาทำด้วยทำด้วยกัน2 คน ความฝันวัยเด็กมาก กูอยากจะเริ่มต้นใหม่ เด็กมาก สร้างอะไรที่เป็นของเรา คุณหนึ่งครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องใช้เงินคุณหนึ่งนะครับ ผมว่านะเราผมทำงานเก็บเงินเองดีกว่าแล้วค่อยมาร่วมหุ้นกับคุณหนึ่ง ผมไม่อยากเอาเปรียบคุณหนึ่งอะครับ มึงเอาเปรียบเลย มึงเอาเปรียบกูเยอะๆเลย เสียเปย์ของจริง โอ้โห ครับ โอ้โห ให้คนอื่นเขาคุณ ก็ถ้ามึงไม่ มัน เอาเปรียบ ข้าง กู รั อะ กอะ กูก็จะเอาเปรียบมึงนะ หนึ่งเดี๋ยวมันข้างรักอะ คุณหนึ่งครับอายคนอื่นเขาแล้วคุณหนึ่ง มึงพูดแล้ว ฉันว่าเปิดมาหวานแบบนี้นะท้ายเรื่องนี้ขมแบบกลืนไม่ลงแน่นอน
โหซื้ออะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย มีตังค์แล้วใช้ใหญ่เลยนะ เดี๋ยวถ้ามึงรอไม่มีอย่างกูเนี่ยมึงจะรู้สึก ผมบอกคุณหนึ่งแล้วแม่ แต่เขาไม่ฟัง แต่อย่างนี้หนึ่งเนี่ยคงไม่ต้องกังวลอะไรหรอกมั้ง มีเงินใช้สบายไปตลอดชาติหรือมึงอ่ะ เป็นแฟนในหนึ่งมันก็สบายไปตลอดชาติเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แฟนอะไรแม่ พอเลย เดี๋ยวของไปเก็บก่อน โอ้แดงแล้วนั่น สายตามันคลั่งรักอ่ะ มันเพ้อคลั่งมันรักครั้งแรกอ่ะ มึงเป็นไรอ่ะปวดหลังเหรอ เปล่าครับ เราเป็นไร เจ็บ ขั้นเหรอให้กูเกาให้ไหม ไม่ได้เป็นเลยครับคุณหนึ่ง มึงกำลังทำตัวแปลกๆมึงมีความลับกับกูแน่นอน ผมไม่กล้ามีความลับกับคุณหนึ่งหรอกครับ เหรอ แต่มึงบอกกูมาดีๆดีกว่า สายตามึงฟ้องนะ หลอกกันไม่ได้นะสายตา ผมไม่ได้มีอะไรจริงๆครับ เหรอ แต่กูรู้นะ ว่าความลับของมึงอะอยู่ที่หลังกูรู้นะจับหลังสักขนาดนั้นนะเปิดมาให้ดูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนครับคุณหนึ่งเดี๋ยวผ่อนคลายคุณหนึ่งผมยังไม่พร้อมอะครับ มึงยังไม่พร้อมอะไร ผมให้คุณหนึ่งครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ครับ มันแบบกระชุ่มกระชวยเนาะแบบความรักป๊อปปี้เลิฟหนึ่งเดียว เจ็บไหมอะ ไม่เจ็บครับ แล้วทำไมสักชื่อกูอะ ผมอยากเก็บคุณหนึ่งไว้กับผมตลอดไปอะครับ ตายแล้วพูดหนึ่งตอนนี้หนึ่งเดียวเขาก็ข้างรักไม่ไหวแล้วอะไปพูดแบบนี้หนึ่งเดียวแบบโอ้โห พอมึงจะโรแมนติกทีก็ ไม่มีใครหยุดมึงได้ พ ห ร้ ร อ อ ม ก จะยกทั้ง7 ทวีปมาตรงนี้เลย คุณหนึ่งไม่ว่าผมนะครับ ไม่ว่าสิ จะว่าทำไมอ่ะ กูรู้สึกเป็นเกียรติด้วยซ้ำ ขอบคุณนะ ที่รักกูมากขนาดนี้ คุณหนึ่งครับ ผมมีของอย่างที่อยากให้คุณหนึ่งนะ อะไรอีกอะนี่มึงเซอร์ไพรส์เยอะจนกูตั้งตัวไม่ทันแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับสร้อยข้อมือรูปพระอาทิตย์ ผมเห็นที่ร้านที่เราสองคนไปด้วยกันมาครับ ผมยังจำเรื่องที่คุณหนึ่งเล่าให้ผมฟังได้นะครับ เกี่ยวกับตำนานความรัก ของผู้ชายทั้งสองคน ที่เป็นลูกของพระอาทิตย์ ที่อยู่มาวันหนึ่ง ก็ถูกพระเจ้าลงโทษ ด้วยการส่งสายฟ้าฟาดลงมาจนทำให้ร่างของเขาอะแยกออกจากกัน แล้วก็ต้องตามหากัน ผมว่าสร้อยข้อมือเนี้ยก็เหมือนตัวแทนของเราทั้งสองคนนะครับ ที่ทำให้เราทั้งสองคนได้มาเจอกัน จนกลายเป็นพระอาทิตย์เต็มดวง นี่มึงความจำดีเหมือนกันนะเนี่ย จำทุกอย่างแหละเรื่องของเขาอะ หวังว่าพระเจ้า จะไม่ลงโทษเราสองคนนะ กูไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีมืออีกแล้วอะ Now I cannot picture my life being without you. You're the center
หนึ่งขนาดนี้ฉันว่าครึ่งเรื่องโอ้โหตายพาร์ท3-4นี่ฉันว่าตายแน่นอน ไม่ปล่อยให้เราหวานได้จบเรื่องหรอก โอ้โหบ้านมึงมันใหญ่มากอะนี่มึงอยู่กับพ่อ2 คนจริงเหรอ เออดิ โอ้โห ไม่รู้จะใหญ่ไปทำไมอะ โอ้โห นี่กูก็เก็บเงินได้ก้อนหนึงเลยนะ กูว่าถ้ากูจบม .6 อะกูอยากจะย้ายไปอยู่ข้างนอกว่ะ กูก็เหมือนกันนะ แต่กูยังรวยไม่เท่ามึงไง กูต้องพึ่งพ่ออยู่ แต่ตอนนี้กูก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินอยู่นะ สงสัยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย กูต้องเรียนรู้จากมึงจริงๆอะ เอาจริงๆนะเว้ย ถ้ากูซื้อคอนโดจริงๆอะมึงมาอยู่กับกูได้นะ มันก็มาไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ นี่ชวนไปอยู่ด้วยกันเหรอ อืม ผมว่าข้ามขั้นไปเปล่าปกติแล้วเนี่ย คนที่เขาจะอยู่ด้วยกันน่ะเขาก็ต้องเป็นแฟนก่อนไม่ใช่เหรอ กูก็ชวนในฐานะเพื่อน แต่จะให้กูชวนในฐานะแฟนเนี่ย กูก็ชวนได้นะ ให้เป็นแฟนปะล่ะมันแผ่วเผาทั้งคู่เลยว่ะเอาสิ หึ ขอบใจที่ชวนกูนะ อย่างน้อยกูจะได้สบายใจไง สมมุติว่าถ้ากูไม่สบายใจหรือว่าเครียดเนี่ย กูจะได้มาหามึงได้ไง อืม เผื่อว่าสักวันหนึ่งพ่อกูไล่ออกจากบ้าน กูก็จะได้คิดถึงมึงเป็นคนแรก เอาจริงนะเว้ย วันหนึ่งถ้ามึงหันมา กูยังอยู่ตรงนี้เสมอ ทรงมาซึ้งอะไรล่ะ ทำตัวไม่ถูกก็ได้งั้นขอเข้าห้องน้ำเลยดิ เข้าบ้านไปเลี้ยวขวา โอเค ชอบความแบบพูดไม่ถูก แต่ต้องรอดูคือเรื่องของเขาเลยนะ2 คนเขาเล่นด้วยกันแบบปีนี้ ยังเจ็บอยู่ไหมเนี่ย ไม่ละครับ แล้วทำไมต้องทาโลชั่นด้วยอ่ะ ก็เพื่อให้แผลมันสมานเร็วขึ้นครับคุณหนึ่ง แม่มึงสักสวยดีเนาะ นะครับ โอ๊ยพวกมึงดูนี่เร็ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วอ่ะ เนี่ย มึงดูที่พ่อมึงไอ้ปาล์ม ธุรกิจใหญ่นางธัญญาเกียรติตระกูลเมธีพบผู้ต้องสงสัยเป็นนายชานนท์จันนาลอย คนขับรถที่เป็นคนใกล้ชิด ซึ่งถูกซักทอดว่าได้รับการว่าจ้างจากคู่แข่งนักธุรกิจที่เคยเช่าที่ดิน เนื่องจากโกรธแค้นที่ถูกยกเลิกสัญญา จึงร่วมมือกับเพื่อนจัดฉากการลอบสังหารตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนหาหลักฐาน คุณหนึ่งครับ พ่อผมไม่มีวันทำแบบนี้แน่นอนอ่ะ คุณหนึ่งไม่ได้เชื่อข่าวใช่ไหมครับ มึงไม่ต้องห่วง กูไม่เชื่อ เขาทั้งปกป้องทั้งพ่อทั้งแม่กู ลุงนนท์ไม่มีวันทำร้ายครอบครัวกูแน่นอน แล้วนี่ใครมันใส่ร้ายพ่อมึงวะปาล์ม ต้องเป็นอากิจแน่เลย อากิจเขามีเส้นสายใหญ่โตกับพวกตำรวจ มันต้องช่วยกันจัดฉากแน่นอน เดี๋ยวนะ แล้วอย่างนี้พ่อมึงไม่ติดคุกหัวโตเหรอวะ งั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปช่วยพ่อเอง งั้นกูไปด้วย เดี๋ยวกูจะเป็นพยานสำคัญให้เขา มึงไม่ต้องห่วงนะ พ่อมึงจะต้องไม่ติดคุก ยากมาก เป็นเคสที่ยังงงอยู่ว่าจะออกยังไง เป็นเหมือนเหลือแต่เด็กๆอ่ะ ผู้ใหญ่ไปหมดแล้วอะเห็นไหมฉันบอกแล้ว หวานได้ไม่ถึงพาร์ทหรอก ลุงนนท์จะต้องไม่เป็นไรนะ ครับคุณหนึ่ง มันถึงเวลาที่เราจะต้องไปจากที่นี่จริงๆแล้วเหรอวะ ทำไมเวลาที่กูมีความสุขอะมันสั้นจัง กูก็อยากกลับไปหาแม่นะ อยากกลับไปช่วยลุงนนท์แต่กูก็กลัวว่า จะสูญเสียทุกอย่างที่มีที่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมก็จะอยู่ข้างๆคุณหนึ่งตลอดไปนะครับ เฮ้ยเบน ไปไหนมาวะ เพิ่งมาส่งงานจานมา อืม มีอะไรเปล่า กูไม่เล่นจะคุยกับมึง เรื่องอะไรอ่ะ ไปคุยข้างนอกไหม คุยอย่างนี้แหละ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินแล้ว มึงจะเดือดร้อนนะ มึงพูดเชี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรคนอื่นได้ยินแล้วกูเดือดร้อน ก็เรื่องที่พ่อมึงไปสั่งฆ่าคนในบ้านในหนึ่งเดียวไง แน่ใจนะว่าไอ้มือปืนนี่จะไม่กลับคำให้การ แน่ใจครับ มันบอกกับตำรวจไปแล้วว่าไอ้ธานนท์คนขับรถคุณธัญญาถูกจ้างวานมาครับ แล้วเรื่องไอ้หนึ่งเดียวไอ้ลูกไอ้ชานนท์น่ะ เป็นไงบ้าง ผมพอมีข้อมูลมาแล้วครับ เดี๋ยวจะรีบส่งคนมาจัดการ มึงไปตามหาพวกมันให้เจอนะ อย่าให้ใครมาขัดขวางกูได้อีก เฮ้ยทำไรอ่ะ ผมมาเข้าห้องน้ำครับ ที่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำนี่มันห้องทำงานคุณสุภกิจ เฮ้ย มีอะไรกัน ผมเห็นไอ้เด็กนี่มันมาแอบฟังครับ มึงเป็นใคร ผมเป็นเพื่อนช็อปเปอร์ครับ ชื่อเบนครับ พอดีว่าช็อปเปอร์ชวนมาเที่ยวบ้านครับ เพื่อนช็อปเปอร์ ครับ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ เมื่อก่อนเคยสนิทกันครับ แล้วก็ห่างกันไปแล้วก็เพิ่งกลับมาคุยกันครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ กูไปแบบนี้มาหมดแล้ว กูแค่อยากรู้พวกที่ผ่านมาตลอดเนี่ย มึงรู้เรื่องชี้นี้ทั้งหมดเลยใช่ปะมึงบอกกูมาดิ ว่ามึงไม่รู้อะว่าพ่อมึงเป็นคนทำอะมึงบอกกูมาดิว่ามึงแกล้งเป็นหวยหนึ่งเดียวมันอะว่ามึงคอยปลอบใจกูทั้งตัวของมึงเองอะรู้ว่าพ่อมึงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดอะมึงบอกกูมาดิวะ กูรู้ แต่มึงจะให้กูทำไงอ่ะ มึงจะให้กูไปแจ้งความแล้วส่งพ่อกูเข้าคุกเหรอ กูพยายามแล้วเว้ย แต่เขาไม่เคยฟังกูเลยไง มึงจะให้กูทำไงอ่ะ แล้วมึงก็ปล่อยให้พ่อมึงทำอย่างนี้เหรอ มึงจะปล่อยให้เขาทำร้ายครอบครัวหนึ่งเดียวเหรอก็เป็นคนหยุดพ่อมึง แล้วถ้ามึงไม่ทำกูทำเองแล้วกูไปแจ้งความด้วย เบน กูขอร้องได้ไหมวะ ถ้าพ่อกูรู้อ่ะ มึงได้ตายแน่ มึงเป็นห่วงกูหรือมึงมาขู่กูวะ กูไม่ได้ขู่ กูเป็นห่วงมึงนะเว้ย มึงอย่าทำเป็นไม่รู้ว่ากูรู้สึกยังไงกับมึงได้ไหม กูขอร้องได้ไหมวะ กูขอจัดการเรื่องนี้เองอะแล้วกูสัญญานะเว้ยว่ากูจะไม่ให้พ่อกูไปฆ่าใครอีกอะแล้วถ้าเขาทำร้ายมึงอะกูต้องทนไม่ไหวแน่ๆมึงสัญญากับกูได้ไหมได้ไหมเบน กูจะรอดูมึงแล้วกันก็ถ้ามึงไม่ทำอ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองแล้วถ้าถึงวันนั้น กูไม่สนด้วยนะว่ามึงจะรู้สึกยังไงกับกูอ่ะ เพื่อรัก จะหาหลักฐานไปจับพ่อตัวเองไหมยังไงพ่อก็ต้องติดคุก เนาะปลายทางอะ
มาหาห้องพักเหรอคะ เปล่า มาหาคน หาใครอ่ะ รู้จักเด็กคนนี้ไหม เออหน้าไม่คุ้นนะ ไม่น่าใช่เด็กแถวเนี้ย ก็อาจจะไม่ใช่คนแถวนี้ไง เป็นแขกที่มาพักที่นี่หรือเปล่า โอ้ย แขกที่เนี่ยมีแต่แขกต่างชาติ จีนเกาหลีญี่ปุ่น around the world คนไทยไม่ค่อยมีพักหรอก แน่ใจนะ แน่ใจดิ ฉันว่าลองไปหาแถวหาดอื่นดูอะที่มันมีพูลวิลล่า พวกวัยรุ่นมันชอบไปปาร์ตี้แถวนั้นเพื่อมันจะอยู่ทางนั้น ขอบใจ มึง มันตามหามึงเจอแล้ววะรีบไปเถอะ อะไรแม่พวกไหน ก็ไอ้พวกที่มันตามหาไอ้หนึ่งนี่ไง มาถามหาพวกมึงที่เนี่ย แต่กูโกหกแล้วก็ไล่พวกมันไปละเดี๋ยวพวกมันต้องกลับมาอีกแน่ๆ ตอนนี้มึงรีบหนีกันไปก่อนเถอะ เดี๋ยว มึงเอารถมอเตอร์ไซค์กูไปนะ แล้วจะไปจอดทิ้งตรงไหนก็ได้ แล้วค่อยโทรมาบอกกู แล้วแม่อะ นี่ไม่ต้องห่วงกูนะกูดูแลตัวเองได้ เอาตัวมึงให้รอดก่อน พาไอ้หนึ่งหนีไปสักคืนนึง แล้วมึงรีบกลับไปช่วยพ่อมึงเลยนะ ครับแม่ กูดีใจนะ ที่มึงกลับมาหากูอะให้กูได้ทำหน้าที่เป็นแม่สัก2-3 อาทิตย์ก็ยังดีวะ พ่อมึงนี่มันเลี้ยงมึงมาดีจริงๆแล้วกูก็ขอโทษอีกทีนะเว้ย ที่กูไม่ได้ดูแลมึงเลย ไม่เป็นไรแม่ผมเข้าใจ เดี๋ยวผมจะกลับมาหาแม่อีกนะ ยืนอยู่ทำไมมากอดกันดิเร็วพวกมึงดูแลกันดีๆนะ แล้วถ้าไม่รู้จะไปไหน มึงมาที่นี่ เข้าใจไหมโฮสเทลของกูอ่ะ ยังยินดีต้อนรับพวกมึงเสมอเก็บของแล้ว เดี๋ยวกูไปดูร้านเราให้ พวกมึงมากันอีกทำไม กูบอกแล้วไงว่ากูไม่รู้จัก เจ๊ใจเย็นๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนนี่ เจ๊เฮียอะไร กูไม่ได้เป็นเจ๊ของมึงเว้ย ถ้ากูยิงมึงตอนเนี้ย กูก็ไม่ผิดอยู่ดี เพราะมึงบุกรุกบ้านกู ไปตามไอ้เด็ก2 คนนั้นลงมา กูรู้มันอยู่ที่นี่ กูจัดการปัญหาของกูเสร็จ กูจะไม่มายุ่งกับโฮสเทลของมึง มึงเป็นใครวะ มาสั่งกูอะผัวกูยังไม่ฟังเลยกูว่ามึงออกไปดีกว่า มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป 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 แม่ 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 พี่ปามหนีไป แม่ โอ้ย คุณหนึ่งรอนี่นะครับ แม่ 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 แม่แล้ว แม่ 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 แม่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  ฉันบอกแล้วฉันยิ้มได้ไม่ถึง1 พาร์ทโอ้ยฆ่ากันเก่งเหลือเกินเรื่องเนี้ย คุณหนึ่งครับ
เราไปกันเถอะครับ แล้วแม่มึงอะ แม่แหม่มตายแล้วครับ ไปกันเถอะครับ เดี๋ยวพวกมันกลับมาอีก ไปครับ พ่อก็ติดคุกแม่ก็ตายเจ้าพ่อก็ตายแม่ก็โคม่าโอ้ยฉันว่าชื่อเรื่องนะ Never Let Me Go เดี๋ยววันนี้มันต้องมีใครโกสักคนหนึ่งอะมันต้อง Let Me Go อะชัวร์เลย อะไรนะปาล์มกูอยู่นี่แหละ ออกไปอย่าเพิ่งออกมาคุณหนูครับคุณหนูเป็นอะไรนะครับ งงเลยเหมือนเมื่อกี้ตัวอะไรวะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ทุกอย่างมันเป็นเพราะกู ถ้ามึงไม่พากูมาที่นี่ ถ้ามึงไม่ปกป้องกู แม่มันก็ไม่ตาย มึงไม่เห็นเหรอว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันมันมีแต่เรื่อง มันพอแล้วปาล์มกูกับมึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ กูจะกลับกรุงเทพ ผมไม่ให้คนหนึ่งไปไหนทั้งนั้นอ่ะ คุณหนึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แล้วมึงจะล้างกูทำไมอ่ะ มึงไม่เห็นเหรอว่าเราสองคนเป็นไปไม่ได้ พูดงี้ได้ไงอ่ะแล้วที่คุณหนึ่งเคยบอกรักผมเนี้ย เป็นเรื่องโกหกเหรอ เออใช่ กูโกหกกูไม่ได้รักมึง โกหก กูแค่หลอกให้มึงรักกูไปงั้นแหละ อยากจะปกป้องเขาแล้ว มึง สิ คิดเหรอว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันได้อะเราสองคนเป็นคนละชั้น คนละโลก คนละสังคม คนอย่างมึงไม่มีทางทำให้กูมีความสุขได้หรอก ถึงแม้ไม่มีคนมาฆ่ากูนะ เราสองคนก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี คนทัดไปทั้งคู่เนาะ แล้วมึงอยากกลับมาให้กูเห็นหน้าอีก ก็ตายหมด มันเหมือนกับมีสองเหตุผลอยู่ในความคิดของมัน เห็นไหมลอง คุณหนึ่งอย่าทิ้งผมไปนะครับ เหตุผลนี้คือปกป้องเขาอีกเหตุผลนี้คืออะไรวะ ห้องแอร์ที่เนี่ยคืน700มีห้องน้ำในตัวแต่ส่วนใหญ่แขกที่มาพักที่เนี่ยเป็นพวกทำงานคืน ไม่ก็ฝรั่งที่เอาพวกผู้หญิงมานอน แล้วนี่น้อง2 คนมาจากไหนกันนะทำไมมาพักโรงแรมพี่ได้ ดูท่าทางไม่ใช่แนวเลย พอดีพวกผม2 คนมาเที่ยวอะครับ โรงแรมที่จองไว้โดนแคนเซิลก็เลยหาที่ใกล้ ถามจริงมาเช่าห้องทำอะไรกันเปล่าหรือว่าหนีอะไรกันมาพี่ไม่ว่าอะไรหรอกถ้าอยากได้อะไรอะบอกพี่ได้เลย พี่มีของพิเศษเยอะ เอาเป็นว่าถ้าพวกผมอยากได้อะไรเดี๋ยวผมโทรไปล็อบบี้แล้วกัน ได้โอเค เ
ไหวไหมไหวครับ ไปอาบน้ำเถอะเธอมันจะทำให้มึงรู้สึกดีขึ้น ไม่เป็นไรครับคุณหนึ่งไปอาบก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมว่าจะโทรสั่งเบียร์ขึ้นมากินสักหน่อยอะคุณหนึ่งจะเอาอะไรไหมครับ ใจจริง กูไม่อยากให้มึงกินเหล้ากินเบียร์แต่ถ้ามันจะทำให้มึงลืมทำให้มึงหลับ เอาเลย เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน กูขอโทษนะ กูกินด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเป็นภาระมึงอีก มึงไปอาบน้ำเถอะ ไปแช่น้ำมันช่วยจริงๆ เชื่อกู เดี๋ยวกูสั่งเบียร์ให้ ครับ ฉันกลัวว่าจะหายไปมากเลยอ่ะ หน้าตาเหมือนคำสั่งเสียมาก ไหน ไอ้ปาล์มเนี่ย ไม่เจอนานกูจำไม่ได้หรอก ผมเองครับ แม่ดีใจไหมที่ผมกลับมาอยู่ด้วย มึงคิดว่ากูไม่คิดถึงไม่รักมึงหรือไง การที่กูทิ้งมึงไปอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า กูไม่รักมึงเลยนะเว้ย กูขอโทษ เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าแม่แหม่มไม่เรียกน้าแล้วเหรอ ผมขออนุญาตนะครับ มันน่ารักดีอะ ดีเหมือนกัน กูจะได้มีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกคน กูขอกอดหน่อย กูต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน ชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแค่ความรักนะ มันไม่ใช่แค่แบบ ได้กันเป็นผัวเป็นเมียแล้วมันก็จบแล้วยังไง มึงรักไอ้หนึ่งเหมือนปะพวกมึงดูแลกันดีๆนะ แล้วถ้าไม่รู้จะไปไหน มึงมาที่นี่ โฮสเทลของกูอ่ะ ยังยินดีต้อนรับพวกมึงเสมอ เบียร์ที่สั่งมาส่งแล้วน้อง เท่าไหร่ครับ 450 ตังค์ทอนแป๊บนะ ไม่ต้องทอนก็ได้ฮะ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะแล้วสรุปยังไงเนี่ย จัดปาร์ตี้กันป่ะ นิดหน่อยครับ เฮ้ย ไม่ต้องปิดพี่ ปาร์ตี้กันได้ตามใจเลย อยากได้อะไรก็บอกพี่มา พี่หาให้ได้หมดเลยกับน้องเนี่ย พี่คิดราคาไม่แพงหรอก เอาปะ งั้นพี่หาอะไรให้ผมได้ปะ โอ้แค่นี้ สบายมาก จัดไป ยาสักอย่างหนึ่งแน่เลยอะผสมลงไปในเบียร์ให้มึน An ocean, a cave, a dream that no one could save, a shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences. Yeah. I thought we were more
narrow maze. Months are rain and chest pain. Heavy breathing, stay insane. Now grab my hand. Months are rain and chest pain. Tell me what's the plan. เพิ่ ปาล์ม ปาล์มมึนไปแล้ว มึงเคยคิดไหมว่าถ้าชีวิตเนี้ยมึงไม่เจอกูมันจะเป็นยังไงวะ ผมก็คงล่องเลยในทะเลที่ไหนสักแห่ง จับปลาไปวันๆแต่ชีวิตผมคงจะน่าเบื่อมาก ผมว่าดีแล้วที่ผมได้มาเจอคนหนึ่ง แต่กูคิดออกนะ แล้วกูว่าชีวิตมึงน่าจะมีความสุขกว่านี้ป่านนี้มึงอาจจะกำลังสอบเข้ามหาลัย อาจจะเป็นนักกีฬา อาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งตกลงก็คือเขา เป็นแฟนเขาพาเขามาเที่ยวทะเล บอกรักเขาผ่านไปหลายปีมึงก็อาจจะมีครอบครัว มีลูกใครจะไปรู้ มึงอาจจะเปิดรีสอร์ทมึงแม่แหม่มก็ได้ แต่สิ่งที่กูรู้นะก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะมึงจะดูแลครอบครัวมึงอย่างดีที่สุด และเขาจะต้องรักมึงมาก แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมก็ต้องกับคนหนึ่งได้นี่ครับ หลับแล้ววิทยา คุณหนึ่งหนีแน่นอน ทรงนี้ ปาล์มในชีวิตกูอะมีคนสำคัญอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะป้าแม่แล้วก็มึง ถ้ากูเลือกได้อะกูไม่อยากเสียใครไปเลยนะ กูรักมึงมากปะกูรักมึงนะ พี่หายานอนหลับให้ผมเลยดิ ตื่นมาเหวอเลย หายไปแล้ว 「
ถึงปาล์มจดหมายนี้คือคำสั่ง กูขอสั่งในฐานะเจ้านายให้มึงปฏิบัติตาม ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่มึงทำให้กูและครอบครัว ไม่ว่าในอดีตครอบครัวกูจะเคยช่วยเหลือครอบครัวมึงไว้ยังไงบ้าง แต่กูถือว่าสิ่งที่ครอบครัวมึงตอบแทนให้ครอบครัวกู มันมากพอที่จะชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ปัญหาของกูจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต มึงกับพ่อมึงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้หรอก นี่คือสิ่งที่กูกับแม่ต้องสะสางกันเอง ขอให้มึงยอมรับในการตัดสินใจของกูนะ กูหวังว่ามึงจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครที่สามารถรักมึงได้จริงๆ หากวันหนึ่งเรื่องทุกอย่างจบสิ้นหมดแล้ว และกูยังมีชีวิตอยู่ กูยังรอคอยที่จะพบกับคนที่มึงรักนะ และอวยพรให้มึงมีความสุขและมีครอบครัวที่ดี ไม่ต้องห่วงเรื่องของเรา กูจะเก็บรักษาเป็นความลับไว้ ไม่ทำให้มึงลำบากในอนาคตแน่นอน จากกู คุณหนูที่ไม่ค่อยมีเพื่อน ทำอะไรอะหนูจะทำอะไร หนูทำอะไรได้ คนเราสามารถร้องไห้ได้ แต่ในใจยังเข้มแข็งน้ำตาไหลไม่ใช่ความอ่อนแอ เฮ้ยหนึ่งเป็นไงบ้างวะ กูยังไม่ตาย มึงดีใจด้วยเหรอที่เจอกูอ่ะ กูนึกว่ามึงจะผิดหวังสิ หลังจากนี้ไม่ต้องมาทำงานที่โรงแรมแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูแลทุกอย่างเองจนกว่าแม่จะฟื้น ผมรู้นะว่าลุงนนท์โดนใส่ร้ายอะแล้วไอ้ปาล์มนะครับ ไอ้ปาล์มมันอยู่ไหนทำไมไม่มาดูแลคนหนึ่งอะครับ ตอนนี้ผมสั่งให้ปาล์มซ่อนตัวครับ ตำรวจเขากำลังตามล่าปาล์มเหมือนกัน ปาล์ม ความรักเนาะความรักโอเค พูดแล้วไม่ทันขาดคำเนาะว่าหวานได้แค่หนึ่งพาร์ทที่เหลือคือขมแน่นอน กลืนไม่เข้าแน่นอนนะครับผมเฮ้ยขมไม่คายด้วยนะฮะโอ้ยก็คิดว่าเรื่องนี้คงทรงเป็นแนวทางที่เดี๋ยวคุณหนึ่งเดียวเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่จัดการทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองนะเดี๋ยวอาจจะมีปามาสมทบอีกทีในช่วงหลังนะครับผมแต่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ต้องเป็นคุณหนึ่งเดียวสสารก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วต้องโตขึ้นในทันทีนะครับผมเพราะตอนนี้คือแม่ก็ป่วยเนาะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ตัวเองโตขึ้นเร็วที่สุดแล้วก็ตัวเองมีอำนาจจัดสั่งการได้เร็วที่สุดนะฮะในช่วงอายุยังไม่ถึงบรรลุนิติภาวะด้วยบางทีหลายๆอย่างมันก็จะจัดการได้ยากอยู่นะฮะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณหนูหนึ่งเดียวเนี่ยเขาจะทำแบบไหนแล้วก็จะทำออกมายังไงนะครับผมต้องรอดูใน EP หน้าแต่พูดถึง EP นี้ก่อนนะฮะ EP นี้ก็คือการสูญเสียเนาะคือมันเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายสูญเสียกันจนทำให้เกิดความรู้สึกของมันคือคนหนึ่งเนี่ยแม่เป็นโคม่านะครับผมพ่อก็เพิ่งเสียไปเนาะอีกคนหนึ่งเนี่ยพ่อติดคุกแม่ก็เสียไปเพราะปกป้องตัวเองนะครับผมมันเป็นความรู้สึกของการที่คนหนึ่งมันเหมือนกับแบบที่ฉันทำอยู่เพราะอะไรวะทำไมฉันต้องปกป้องเขาและการปกป้องเขาเนี่ยมันทำให้ฉันสูญเสียคนที่ฉันเพิ่งรู้สึกว่าคนนี้มีพระคุณต่อฉันคนนี้เป็นแม่ฉันคนนี้เป็นคนที่ฉันรักแล้วทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้เพราะปกป้องไอ้คนหนึ่งเดียวหรือเปล่ากับอีกคนหนึ่งมันกลับรู้สึกว่าเพราะฉันเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเพราะฉันนี่แหละที่เป็นต้นเหตุให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างมันเรื่องเกิดจากฉันมันก็ควรจะจบที่ฉันเพราะฉะนั้นความคิดตอนนี้มันเหมือนกับแบบมันเริ่มไม่เป็นเหมือนกันแล้วมันเริ่มเป็นคนละทางกันแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกคือตัวละครมันเหมือนกับมันยากเหลือเกินในการที่เราจะสัมพันธ์อะไรกันทั้งสองคนความรักของเรามันไปได้ยากเหลือเกินเพราะความรักของเรามีอุปสรรคเยอะเหลือเกินมันเหมือนกับมันรักก็รักนะแต่เหนื่อยก็เหนื่อยท้อก็ท้อความรู้สึกคือมันอยากจะไปต่อดีไหมหรือมันควรจะพักเอาไว้ก่อนความรักมันทำให้ตัวเองกำลังแบบลุ่มหลงหรือเปล่าเพราะเราจะเห็นว่าจริงๆเรื่องพยายามจะโฟกัสว่าความรักทำให้เขาหลุดออกไปจากเรื่องที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับมันเหมือนกับพาไปอีกโลกหนึ่งมันทำให้เขามีความสุขในช่วงเวลาที่เขาได้รักมีความสุขในช่วงเวลาที่เขาได้หลบลี้จากภัยต่างๆออกไปอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายเนี่ยความจริงที่มันอยู่ข้างนอกมันก็ยังปรากฏชัดอยู่ว่า
เขาหนีไปไหนไม่พ้นนะฮะแล้วสุดท้ายมันเหมือนกับว่าความรักของเขามันเลยเหมือนเป็นอยู่มันเหมือนเป็นความฝันน่ะมันเหมือนเขากำลังหนีเข้าไปอยู่ในโลกของความฝันแล้วก็มีความรักอ่ะแต่สุดท้ายเขาต้องกลับมาเจอความจริงแล้วว่าในความเป็นจริงของเขาตอนเนี้ยความรักมันเกิดขึ้นไม่ได้ว่ะเขามีเรื่องให้คิดต้องหลายเรื่องเขามีเรื่องต้องโฟกัสหลายเรื่องบางทีเราไม่สามารถจะโฟกัสทุกๆเรื่องในเวลาเดียวกันได้นะครับยิ่งเป็นเวลาที่มันอยู่ในช่วงวิกฤตหรือช่วงที่มันแบบลำบากยากเข็ญหรือในช่วงที่แบบมันหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเอาเรื่องรักหรือเรื่องอะไรมาปนได้บางทีมันต้องคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะเจาะจงลงไปซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดของคุณหนึ่งเดียวตอนนี้คือแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นความรักมันต้องตัดออกไปก่อนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเหมือนกับในระบบความคิดของคนนะเวลาต้องใช้เหตุผลหรือต้องใช้อะไรที่ต้องใช้การตัดสินใจหนักๆเราต้องตัดเรื่องที่ใช้อารมณ์ออกไปทั้งหมดก่อนนั่นคือความรักนะครับเพราะฉะนั้นบางทีตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับเขาเลยต้องหยุดความรักเอาไว้ก่อนนั่นคือ1เหตุผลแล้วเหตุผลที่2คือรู้สึกว่ามันมี2เหตุผลที่อยู่ในตัวคุณหนึ่งเดียวที่ตัดสินใจออกมานะแล้วว่าจังหวะตอนที่เขาไปปลอบใจตัวของปาและปามผลักเขาออกมามันเป็นจังหวะที่เขาเหมือนกับเขาคิดได้ทันทีว่าว่ะมันไม่ใช่ว่ะเขากำลังทำลายชีวิตคนหนึ่งสิ่งที่เขากำลังยึดรั้งติดไว้ความรักที่เขามีต่อปาล์มหรือการที่เขาให้ปาล์มอยู่กับเขาตลอดเวลา never let me go เนี่ยสุดท้ายมันต้อง let me go อ่ะมันต้องปล่อยตัวเขาไปตัวเขาต้องเลือกที่จะเดินจากไปเองเพราะฉะนั้นการที่เขายังอยู่ตรงนี้มันเหตุผลและที่เรารู้สึกว่าเขาต้องเดินจากไปคือเขากำลังทำลายตัวชีวิตของปาล์มอยู่คือเขาเป็นคนที่หวังดีกับปาล์มนะครับเขาเห็นภาพในอนาคตของปาล์มที่สวยใสมากสดใสมีครอบครัวมีอะไรที่มันสมบูรณ์พูนพร้อมแต่มันไม่ได้มีเขาอยู่ในนั้นและการที่มีเขาอยู่นั้นมันทำให้ชีวิตปาล์มมันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่เขาฝันไว้เหมือนที่เขาวาดฝันไว้เพราะฉะนั้นน่ะความรู้สึกคือเขาต้องปล่อยปาล์มไปพบกับความสุขแล้วก็เขาทำปาล์มเจ็บมามากแล้วตอนนี้ปาล์มสูญเสียหลายๆอย่างในชีวิตไปแล้วเขารู้สึกคือเขาไม่อยากให้ปาล์มสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้แล้วมันปาล์มต้องออกไปจากชีวิตเขานั่นคือการปล่อยปาล์มไปพบกับความสุขที่ไม่รู้หรอกว่าปาล์มจะหาได้หรือเปล่านะแต่ฝันว่าถึงอยู่กับเขาก็ทุกข์กว่าการที่ออกไปอยู่คนเดียวนั่นคือ1เหตุผลที่2คือความรู้สึกคือที่เขาต้องเดินออกจากปาล์มมาเนี่ยเหตุผลข้อแรกมันทำไปด้วยความรักในตัวปาล์มทั้งหมดเลยนะครับเป็นห่วงปาล์มเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายจากปาล์มมากขึ้นกว่านี้ไม่อยากทนไม่ได้แล้วทนการสูญเสียมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนั่นคือการปล่อยปาล์มไปนั่นด้วยความรักเหตุผลที่2คือรักตัวเองนะครับผมคือการที่เขาต้องกลับมาโฟกัสกับตัวเองเหมือนที่เมื่อกี้พูดไปคือเขาต้องกลับมาจัดการปัญหาของตัวเองให้มันจบให้ได้แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะจัดการปัญหาของตัวเองให้มันจบเนี่ยมันอยู่ปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากตัวเขาเองแล้วเขาต้องเป็นคนแก้เองและเป็นคนที่ไปเรียนรู้และจัดการมันเองเพราะฉะนั้นการเขาถึงต้องปล่อยปาล์มไปเพราะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ใครมาจัดการปัญหาของเขาอีกแล้วไม่อยากให้ใครมาเป็นเดือดเป็นร้อนกับปัญหาที่เขาก่ออีกแล้วเพราะฉะนั้นเขาควรต้องเป็นคนจัดการมันเองนั่นคือความรับผิดชอบที่ตัวหนึ่งเดียวเขามีก็เลยจะเป็น2เหตุผลหลักๆที่ทำไมหนึ่งเดียวถึงเดินจากปาล์มมานะครับผมทีเนี้ยเหตุผลที่หนึ่งเดียวเขาให้ปาล์มมันคือแต่เรื่องของความหวังดีมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันมีความ2อารมณ์เนาะคือไม่แน่ใจว่าเขาหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าหมายความว่าเขาตั้งใจจะพูดเขียนให้มันดูเหมือนกับว่าอยากให้ปาล์มมีชีวิตดีๆเพราะหลอกตัวเองจริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆก็รักอยากจะมีปาล์มไว้อยู่ข้างกายแต่เขาต้องเขียนแบบนี้เพื่อหลอกปาล์มให้ปล่อยออกไปก็อีกเหตุผลนึงคือเขารักปาล์มจริงๆแบบรักในแบบที่อยากจะให้ปาล์มมีความสุขเพราะฉะนั้นเขาเลยเขียนแบบนั้นไปเพื่อให้ปาล์มมีความสุขนะฮะคือเรายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นอารมณ์แบบไหนนะเรารู้สึกว่าภาพมันยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่ที่แน่ๆคือจังหวะที่มันชัดที่สุดคือจังหวะตอนที่เขาขึ้นรถบัสแล้วออกมาคืออย่างน้อยๆไม่รู้แหละว่าจะเขียนหลอกให้ปาล์มมีความสุขหรืออยากจะรั้งปาล์มไว้แต่ที่แน่ความรักของเราตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมและอีกอย่างนึงคือเขาพร้อมที่จะเก็บเรื่องของเรา2คนไว้เป็นความลับหากปาล์มจะไปมีชีวิตที่ดีกว่าชอบประโยชน์ที่เหมือนกับว่าไม่ต้องห่วงนะที่เรื่องที่เราเป็นแฟนกันมาก่อนเนี่ยฉันจะเก็บเอาไว้ให้ลับที่สุดโหอันนี้คือแบบนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งคือเหมือนกับเราก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกันที่เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนึงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจตอนท้ายว่าเขาจะมีแฟนผู้หญิงนะครับผมจะแต่งงานกับผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลือกที่จะเก็บความสัมพันธ์นั้นไว้เป็นความลับที่สุดเหมือนกันเพื่อให้เขาแบบว่ามีชีวิตที่มีความสุขหรือแต่งงานได้ซึ่งเรารู้สึกว่าตอนนั้นมันมีความคิด2ความคิดเหมือนกันนะว่าทำไมต้องเป็นเราที่เป็นคนเลือกทางนี้ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องเลือกปล่อยเขาไปกับอีกความคิดหนึ่งคือเรารักเขาแหละเราก็อยากให้เขามีชีวิตที่เขาเลือกและมีความสุขในเมื่อวันนี้เขาไม่เลือกเราแล้วหรือวันนี้เรารู้สึกว่าทางที่เขาเลือกเดิมอาจจะเป็นคนละทางกับเราแล้วเราก็ปล่อยเขาไปดีกว่าแล้วเราก็เลยที่จะเก็บสิ่งนั้นไว้กับตัวเราอย่างน้อยมันก็เป็นความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรานะฮะแม้ปลายทางมันจะไม่ใช่ความสุขแต่มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรกับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นครั้งนั้น
แล้วประโยคตอนที่เขาพูดตอนที่บอกเราจะเก็บความลับไว้ที่เงียบที่สุดไม่ให้ใครรู้เลยมันแบบจี๊ดใจมากประโยคเมื่อกี้คือแบบเหมือนมันเคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อนรู้สึกมันเป็นประโยคที่คล้ายๆกันที่เหมือนกับว่าเธอไม่ต้องห่วงว่าเขาจะรู้ความสัมพันธ์ที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรา2 คนในสเตตัสแบบนี้เนาะในสเตตัสที่บางทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรต่อไปในอนาคตบางทีเราก็ต้องเลือกในทางที่มันอาจจะผิดไปบ้างเลือกในทางที่เอาใจตัวเองบ้างเลือกในทางที่เขาคิดเข้าข้างตัวเองบ้างโดยที่ไม่ได้ฟังความเห็นของเขาหรอกแต่เราเลือกในมองว่าเราก็อยากให้เขามีความอนาคตที่ดีอ่ะเพราะการอยู่กับเราอาจจะไม่ดีก็ได้มันเป็นความคิดอีกแบบมันเป็นความคิดที่เราไม่ได้รักตัวเองนะครับผมมันเป็นความคิดที่รักเขามากกว่าตัวเองพอเราโตขึ้นมาเราคิดได้เมื่อกี้พอประโยคที่มันทำให้เราคิดย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วพอตอนนี้เรากลับมาเราโตขึ้นมาจากตอนนั้นมากแล้วอะความรู้สึกคือว่ะความคิดตอนนั้นอะเป็นความคิดที่เราไม่รักตัวเองเลยมันเป็นความคิดที่เราเหมือนกับแบบอยากจะให้คนหนึ่งเราอยากจะแคร์คนหนึ่งเราอยากจะรักคนหนึ่งจนเราลืมรักตัวเองไปเราปล่อยทุกอย่างออกไปให้เขาได้ตัดสินใจเราปล่อยทุกอย่างออกไปให้เขาได้เป็นคนเลือกเราปล่อยความสุขของเราไปให้เขาได้มีความสุขที่มากกว่าเราปล่อยเขาไปให้เขาไปในทางของเขาแล้วเราเลือกที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้กับตัวเราเองแบกทุกอย่างเอาไว้กับตัวเราเองซึ่งพอมาคิดตอนนี้รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องมันผ่านมาแล้วแต่สำหรับเรารู้สึกว่าพอมาคิดตอนนี้จริงๆการคิดแบบนี้เป็นการคิดที่ไม่รักตัวเองเพราะจริงๆถ้าเรารักตัวเองมากพอตอนนั้นน่ะเราอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปบอกว่าเธอห้ามแต่งกับผู้หญิงหรือจะไปทำลายงานแต่งงานไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าเรารักตัวเองมากพอความคิดของเราคือความทรงจำอันเนี้ยเราจะไม่แบกไว้นะเรารู้แค่ว่าเรารักกันส่วนมันจะเป็นความลับหรือไม่เป็นความลับอะเราบอกไม่ได้แต่เราพูดได้อย่างเดียวคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะอยู่ในความทรงจำของเรารู้สึกว่าเป็นคำพูดที่น่าจะสวยกว่าการที่เราจะบอกว่าเราจะแบกความรักทั้งหมดไว้กับเราแล้วเราก็จะเก็บมันเป็นความลับโดยที่เราไม่ได้บอกให้ใครรู้ความรู้สึกคือแบบตอนนั้นมันเหมือนกับเราทำทุกอย่างเพื่อคนหนึ่งมากจนเกินไปอ่ะก็เป็นความคิดเด็กๆนะเราผ่านจุดนั้นมาก่อนรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นความคิดที่มันเด็กจริงๆรู้สึกว่าตอนเนี้ยปาล์มก็เป็นแบบนั้นตัวของหนึ่งเดียวก็เป็นแบบนั้นเรารู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักนึงมันจะเกิดความทวินหามันจะเกิดความคิดถึงเพราะรู้สึกว่าในความคิดของเขามันไม่ใช่การที่อยากจะปล่อยปาล์มไปจริงๆแต่สุดท้ายมันต้องปล่อยไปด้วยเหตุผลใช้เหตุและผลในการปล่อยปาล์มไปไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการปล่อยปาล์มไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดความย้อนแย้งในตัวเองว่าเดี๋ยวพอเราผ่านไปเนี่ยความรู้สึกมันยังพรั่งพรูอยู่ความรู้สึกมันยังคิดถึงแบบทวินหาอยู่อย่างเงี้ยมันจะชนะเหตุและผลไหมเราต้องรอดูต่อไปใน EP ต่อไปนะครับผมแต่ EP นี้ก็พูดเลยว่าขมมากส่วนอีกเรื่องนึงคือเบนกับชอปเปอร์เราว่าการที่มีบท2คนนี้เข้ามามันไม่ได้ทำให้เรื่องมันเดินได้มันต้องมีทำให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราคิดว่าแค่หนึ่งเดียวคนเดียวมันคงไม่พอหรอกที่ทำให้เรื่องมันจบได้ถูกไหมมันต้องมีทั้งปามาช่วยอีกในอนาคตรวมถึงต้องมีชอปเปอร์หรือเบนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเราสองตัวละครนี้ยังสำคัญอยู่แต่เราไม่แน่ใจว่าชอปเปอร์จะตัดสินใจยังไงกับพ่อเขานะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากและมันหมิ่นเหม่มากคืออย่างที่ชอปเปอร์พูดเลยว่านั่นก็พ่อกูนะเว้ยกูจะส่งพ่อกูติดคุกได้ไหมบางทีมันเป็นคำถามที่ยากมากๆที่เด็กคนนึงจะตอบได้นะครับว่ามันควรทำหรือไม่ควรทำกับเลือกที่จะเลือกความรักตรงหน้าคือเบนว่าฉันจะทำเหมือนที่เบนบอกคือฉันต้องไปบอกให้พ่อฉันติดคุกอะฉันจะเลิกเบนหรือฉันจะเลิกพ่อวะคือเป็นความตัดสินใจที่มันยากมากๆเพราะฉะนั้นเราว่ามันออกได้หลายเวย์เราไม่อยากจะเดาแต่รู้สึกว่าเราอยากจะเห็นว่าตัวละครจะคิดยังไงใน EP ต่อไปนะฮะเราว่าตัวละครมุมนี้น่าสนใจมากๆแล้วมันจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆให้กับบทในช่วงท้ายนะครับผมรอดูแล้วกันโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับแนะนำนะครับ EP นี้ดูแค่พาร์ท 1ก็พอนะครับหมดความข้างรักมันก็ข้างรักเป็นบ้าเลยอีกคนหนึ่งเดียวเนี่ยมันก็ข้างรักสุดๆก็ดูให้เยียวยากระชุ่มกระชวยหัวใจส่วนพาร์ท 2 3 4ไว้เก็บไว้ดูวันหลังก็ได้นะครับเอาความกระชุ่มกระชวยหัวใจไว้ก่อนโอเควันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย